เราทุกคนล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติ เราแต่ละคนจะมีต่อมเล็กๆที่มีความสำคัญมากต่อจิตใต้สำนึกจิตสำนึกและจิตวิญญาณของเรา ในทางวิทยาศาสตร์เราจะเรียกเขาว่าต่อม pineal หรือว่า pineal gland ส่วนในโลกของฝ่ายจิตวิญญาณเราจะเรียกเขาว่าตาที่สาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะในการเรียนรู้เรื่องตาที่3ในทางวิทยาศาสตร์ค่ะวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมาสนับสนุนและให้เหตุผลนะคะที่เป็นการยืนยันในเรื่องของตาที่3นั่นก็คือต่อม pineal นั่นเองค่ะ pineal gland หรือว่าต่อม pineal นะคะจะอยู่ในสมองนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบต่อมไหลท่อ หน้าที่หลักของต่อม pineal นะคะก็คือการควบคุมกระบวนการจังหวะตามธรรมชาติความฝันแล้วก็ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณค่ะเมื่อต่อม pineal gland ถูกกระตุ้นให้ทำงานองศาของจิตสำนึกของเราก็จะดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะแล้วก็มีความเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณและร่างกายของเรา คลิปนี้นะคะจะขออ้างอิงของดรโจดิสเพนซานะคะมาจากคลิปหนึ่งที่ดรโจได้มีการบรรยายเอาไว้ในหลักสูตรของดรโจนะคะ ดรโจนะคะได้กล่าวไว้ว่าระบบจักระเนี่ยได้กำหนดศูนย์พลังงานแต่ละแห่งด้วยอวัยวะภายในที่สอดคล้องกันและมัดเป็นเส้นประสาทเฉพาะในกรณีของเรานะคะจักระตาที่3หรือจักระที่6เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับต่อมไพเนียลค่ะและตั้งอยู่ระหว่างคิ้วจักระนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับดวงตาแล้วก็องค์ประกอบบริเวณนั้นนะคะ ในกรณีถึงความไม่สมดุลของแสงภายในนะคะที่ดวงตาสัมผัสได้เนี่ยจักระจะโชว์ให้เห็นได้ในความเจ็บปวดของร่างกายนะคะเช่นการตาบอดการสูญเสียความทรงจำตาผ้ามัวหรือว่าอาการมองเห็นไม่ชัดนั่นเองค่ะ ต่อมไพเนียลนะคะเชื่อกันว่าเป็นศูนย์พลังงานที่รับข้อความจากแดนวิญญาณเราจะได้สัมผัสกับความสงบล่วงหน้าแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหลังจากการที่เราได้ทำสมาธิเนี่ยสมองของเรามันจะมีการขยายตัวแล้วก็มีขนาดโตขึ้นค่ะในต่อมไพเนียลเนี่ยเขาจะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบต่อมไรท่อต่อม pineal มีหน้าที่ในการผลิตสารเคมี2ตัวที่เราคุ้นๆกันก็คือเซโรโทนินและเมลาโทนินเซโรโทนินเนี่ยจะเป็นสารสื่อประสาทในเวลากลางวันค่ะที่สมองของเราเนี่ยจะนำเข้าไปในรูปแบบของคลื่นเบตาคุ้นๆคลื่นสมองเบตาไหมคะ ก็คือเป็นคลื่นที่เราจะตื่นตัวแล้วก็มีการตระหนักดีนะคะว่าเรามีร่างกายเรามีสภาพแวดล้อมนะคะในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆค่ะก็คือเป็นเซโรโทนินเนี่ยจะอยู่ในตอนกลางวันหลังจากที่เราตื่นนอนมาแล้วนะคะเป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกตัวนั่นเองค่ะและในขณะนี้นะคะ ถ้าการยับยั้งแสงหรือว่าการสูญเสียแสงมันมืดลงนะคะก็คือพระอาทิตย์ตกลงเนี่ยทันใดนั้นเองแสงเนี่ยที่มีความยาวคลื่นในระดับของคลื่นเบตานะคะต่อมไพเนียลจะปิดแล้วก็นำเซโรโทนินนะคะมาใช้และเริ่มสร้างสารเคมีใหม่ขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งซึ่งนั่นก็คือเมลาโทนินนั่นเองค่ะเป็นสารสื่อประสาทในเวลากลางคืน และเมลาโทนินในเวลากลางคืนนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนคลื่นสมองของเรานะคะจากคลื่นเบตาไปเป็นอัลฟาทีตาและในที่สุดก็คือเดลต้าก็คือเราหลับไปเลยนะคะและร่างกายก็จะสามารถเข้าสู่การนอนหลับเพื่อการฟื้นฟูได้ดังนั้นเซโรโทนินจะทำให้เราตื่นขึ้นและเมลาโทนินก็จะทำให้เรานอนหลับค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าเมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่รับผิดชอบการนอนหลับนั่นเองและความเป็นอยู่ที่ดีทางด้านอารมณ์ของเราเพราะว่าถ้าเพื่อนๆนอนหลับอย่างเพียงพอเพื่อนๆจะตื่นมาด้วยความอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
ต่อมไพเนียลนะคะก็ยังผลิตอีกสารอีกตัวหนึ่งหรือว่าที่เราเรียกว่าสาร DMT ค่ะก็คือฮอร์โมนที่ปล่อยออกมาในระหว่างที่เราเกิดประสบการณ์ทางจิตวิญญาณแล้วก็ความลึกลับในความฝันนะคะและในช่วงเวลาที่เราใกล้ตายนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าต่อม pineal นี้นะคะก็เป็นความสามารถในการเชื่อมต่อโลกทางกายภาพแล้วก็โลกทางจิตวิญญาณนะคะเป็นโลกแห่งวิทยาศาสตร์ควอนตัมกำหนดให้เราเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีไฟฟ้าที่มีอยู่ในสภาวะที่มีการสั่นพ้องนะคะกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก ดังนั้นการเปิดใช้งานของต่อม pineal ต้องอาศัยร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณที่สั่นสะเทือนอย่างสอดคล้องกันนั่นหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าเราต้องสั่นสะเทือนให้สอดคล้องกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกด้วยนะคะต่อม pineal ถึงจะเปิดได้นะคะคุณถึงจะสัมผัสพลังของต่อม pineal ที่กระตุ้นการทำงานของตาที่3ได้และ การสั่นสะเทือนแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้โดยการทำสมาธิ การทำ Sun Gazing หรือว่าการเพ่งพระอาทิตย์ การสวดมนต์แล้วก็การฝึกหายใจค่ะ ถึงช่วงนี้นะคะดรโจดิสเพนซาได้อธิบายถึงการดึงน้ำในไขสันหลังนะคะด้วยวิธีการหายใจแล้วก็การกลั้นหายใจค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามนะคะสามารถดูคลิปของดรโจเป็นเสียงของดรโจจริงๆนะคะเป็นภาษาอังกฤษยังไม่ได้แปลแล้วก็เป็นเพลงที่ใช้มาประกอบการเปิดต่อม pineal นะคะด้วยการดึงน้ำในไขสันหลังนะคะก็สามารถไปรับฟังเดี๋ยวจะให้ไว้ในตรง description ข้างล่างนี้นะคะ เรามาต่อกันนะคะดรโจก็ได้อธิบายถึงการดึงน้ำในไขสันหลังนะคะน้ำในไขสันหลังด้วยวิธีการหายใจแล้วก็การกลั้นหายใจค่ะเราสามารถกระตุ้นตาที่3ของเราโดยการหายใจเข้านะคะแล้วก็บีบอากาศผ่านศูนย์กลางของพลังงานในร่างกายคือผ่านในจักระที่1 2 3 4 5 6และ7ขึ้นไปนะคะ ขณะที่คุณกลั้นหายใจนั้นนะคะก็จะต้องจินตนาการถึงพลังงานที่ยังคงอยู่ที่ด้านบนของศีรษะด้วยนะคะการทำเช่นนี้จะทำให้ดันน้ำในขันสันหลังขึ้นไปที่ต่อมไพเนียลค่ะซึ่งนำไปสู่การกระตุ้นในสภาวะจิตใจแล้วก็ร่างกายของคุณก็จะเปลี่ยนนะคะในจากสภาวะที่เป็นแบบการอยู่รอดไปเป็นสภาวะความนิ่งค่ะ เพื่อให้เข้าใจที่จะลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะว่าทำไมมันถึงมีประสิทธิภาพแล้วมันก็เวิร์กในเทคนิคนี้นะคะดรโจก็อธิบายต่อว่าเทคนิคการหายใจนี้ก็เกี่ยวข้องกับการล็อกอากาศค่ะเพื่อเพิ่มแรงกดดันในโพรงจมูกนะคะในขณะที่คุณกลั้นหายใจอยู่ความดันในช่องของไขสันหลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในกระดูกตรงกระดูกไขสันหลังนะคะเส้นเอ็น กล้ามเนื้อกระดูกแล้วก็เนื้อเยื่อแล้วก็จากกะโหลกศีรษะนะคะถึงกระดูกก้นกบเลยค่ะ ตอนที่คุณกลั้นหายใจนะคะมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อทั้งหมดดังที่กล่าวมานี้นะคะมันถูกการกระตุ้นค่ะแล้วก็ให้การกลั้นหายใจเนี่ยทำต่อไปจะช่วยให้กะออกซิเจนนะคะเข้าสู่ต่อม pineal ได้แรงกดดันต่อต่อม pineal ที่เกิดขึ้นนะคะจากการกลั้นหายใจนี้ทำให้อนุภาคแคลเซียมคาร์บอเนตที่สร้างประจุไฟฟ้าค่ะมีการสร้างพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดนี้ก็คือส่งผลให้เกิดการกระตุ้นของตาที่3หรือไปกระตุ้นที่ต่อม pineal เนี่ยเคมีของอนุภาคของต่อม pineal จะเกี่ยวพันกับสนามพลังงานที่สร้างขึ้นค่ะเมื่อไปถึงความถี่นี้มากขึ้นต่อม pineal ซึ่งผลิตเมลาโทนินที่กล่าวไว้ว่าเมลาโทนินและสารเมตาบอไลต์นะคะของมันในระหว่างขั้นตอนของการไหลของพลังงานค่ะโดยเฉพาะสมองเนี่ยจะปล่อยฮอร์โมนเมลาโทนิน เพื่อตอบสนองต่อความมืดและสารเมตาบอไลต์เป็นสารที่เอนไซม์นะคะเปลี่ยนจากสารเคมีชนิดอื่นตอนนี้นี่เองค่ะเมลาโทนินเป็นสารแอนตี้ออกซิเดนต์นะคะหรือสารต้านอนุมูลอิสระ
อนุพันธ์ของเมลาโทนินเมื่อต่อมไพเนียลนี้ถูกกระตุ้นผลิตสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพมากตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะเมื่อเขาผลิตมาได้เนี่ยมันจึงเป็นการรักษาต่อต้านมะเร็งค่ะต่อต้านริ้วรอยต่อต้านโรคหัวใจต่อต้านโรคหลอดเลือดสมองต่อต้านความเสื่อมของระบบประสาทและต้านการอักเสบต้านจุลชีพเป็นต้นค่ะ เป็นไงคะว้าวไหมคะเพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะไปกระตุ้นต่อม pineal ได้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถรักษาโรคในหลายๆโรคเลยนะคะ ดังนั้นวิธีการดึงน้ำในไขสันหลังหรือว่าการหายใจแบบดึงน้ำในไขสันหลังตามที่ดรโจได้ใช้เนี่ยเทคนิคนี้ก็จะทำให้เปิดต่อม pineal ได้แต่ไม่ใช่ว่าเปิดต่อม pineal เพื่อที่จะไปเห็นอดีตอนาคตนะคะเปิดต่อม pineal เพื่อที่จะให้ต่อม pineal รักษาความสมดุลภายในร่างกายแล้วก็ผลิตสารเมลาโทนินและสารเคมีต่างๆเปลี่ยนสารเคมีอื่นๆนะคะที่มันไม่สมดุลให้กลับมาสมดุลแล้วก็เพิ่มความสมดุลมากขึ้นมันจึงเป็นการรักษาโรคต่างๆนั่นเองค่ะเพื่อนๆคะยังไงฝากติดตามในคลิปตาที่3กันในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะยังไม่จบนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะนะคะในคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะรักเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ